สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูจุดทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูจุดอีกแล้ว และในสัปดาห์นี้คุณครูจุดจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ คะ ครูจูดมีเสียงร้องของสัตว์แต่ละชนิดมาให้เด็กๆ ได้ฟังกันนะคะ เด็กๆ ลองไปฟังดูซิว่าเสียงร้องของสัตว์แต่ละชนิดมีเสียงร้องของสัตว์อะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ คะ เด็กๆ ทายถูกไหมว่าเป็นเสียงของสัตว์อะไร แต่ก่อนอื่นครูจุดมีภาพมาให้เด็กๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ ลองทายดูสิว่าภาพนี้นะจะเป็นอะไร1 2 3จ๊ะเอ๋นั่นก็คือเสียงของสุนัขนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูมีเสียงร้องของสัตว์ชนิดต่อไปให้เด็กๆ ฟังด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ลองฟังให้ดีนะคะเด็กๆ คะ เด็กๆ ทายถูกไหมคะว่าเสียงร้องของสัตว์ชนิดนี้ที่เด็กๆ ได้ฟังไปเป็นเสียงร้องของสัตว์อะไร เดี๋ยวครูจุดจะเฉลยให้เด็กๆ ได้ดูกันนะคะ เสียงนั้นก็คือเสียงของไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงร้องของสัตว์ชนิดต่อไปกันดีกว่านะคะเด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจุดจะเฉลยให้เด็กๆ ได้ดูกันนะคะว่าเสียงร้องเมื่อกี้เป็นเสียงร้องของสัตว์ชนิดไหนนะคะ นั่นก็คือแมวนั่นเองค่ะเด็กๆ คนไหนตอบได้เป็นคนเก่งที่สุดเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงร้องของสัตว์ชนิดต่อไปกันดีกว่านะคะเด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ฟังไปแล้ว เด็กๆ ทายถูกไหมเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจูดมีภาพมาเฉลยให้เด็กๆ ได้ดูกันด้วยนะคะ นั่นก็คือเสียงร้องของเป็ดนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ฟังเสียงร้องของสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดกันไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆสนุกเด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูจุดมอบให้ด้วยนะคะและที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูจุดดูด้วยนะคะแล้วเด็กๆก็จะมาเจอกับคุณจุดใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูจุดลาเด็กๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ